พายุที่เราเคยรู้จักกำลังวิวัฒนาการไปสู่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิมในปี 2025 เพียงปีเดียวมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกต้องตั้งชื่อพายุมากถึง 27 ลูกซึ่งถือเป็นสถิติที่สูงที่สุดในรอบ 6 ปีขณะที่กิจกรรมพายุทั่วโลกดูเหมือนจะลดลงแต่ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกกลับต้องแบกรับภาระความเสียหายทางเศรษฐกิจสูงถึงครึ่งหนึ่งของความเสียหายทั่วโลกข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ยืนยันชัดเจนว่าภายในปี 2100 ความรุนแรงเฉลี่ยของพายุไต้ฝุ่นจะเพิ่มขึ้นอีกถึง 14%และพายุเหล่านี้กำลังย้ายบ้านเข้าสู่พื้นที่ที่ไม่เคยเตรียมตัวรับมือมาก่อนจนนักวิทยาศาสตร์ต้องออกมาเรียกร้องให้มีการทบทวนมาตรวัดความรุนแรงใหม่เพราะสเกลเดิมนั้นไม่อาจนิยามความบ้าคลั่งของพายุในยุคปัจจุบันได้อีกต่อไปติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในวิวัฒนาการพายุสังหารในแปซิฟิกตะวันตกกันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับไต้ฝุ่นแอลลี่พื้นที่ยุทธศาสตร์ทางอุตุนิยมวิทยาที่ครอบคลุมตั้งแต่เกาะกวมฟิลิปปินส์ไปจนถึงญี่ปุ่นซึ่งถือเป็นจุดกำเนิดพายุที่คึกคักที่สุดในโลกโดยเป็นแหล่งกำเนิดของพายุหมุนเขตร้อนเกือบ1 ใน 3ของพายุทั้งหมดที่เกิดขึ้นทั่วโลกในแต่ละปีสำหรับผู้คนที่อาศัยอยู่ในแถบนี้พายุไต้ฝุ่นหมายถึงวิถีชีวิตที่ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วภายในเวลาเพียง72 ชั่วโมงก่อนที่ลมกระโชกแรงจะมาถึงปี 2025 ได้กลายเป็นปีแห่งความย้อนแย้งตามบันทึกของมิวนิกรีบริษัทรับประกันภัยระดับโลกเพราะแม้ว่าในภาพรวมของโลกจะดูเหมือนมีพายุไม่รุนแรงนักแต่ในแปซิฟิกตะวันตกกลับมีการตั้งชื่อพายุใหม่ถึง 27 ชื่อซึ่งถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยสิ่งที่น่าตกใจคือภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกแบกรับภาระความเสียหายไปถึงครึ่งหนึ่งของโลกโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เรียกว่า protection gap หรือช่องว่างการคุ้มครองซึ่งเป็นความเสียหายทางเศรษฐกิจมหาศาลที่ไม่ได้มีการทำประกันภัยไว้ทำให้ประชาชนและรัฐบาลต้องแบกรับภาระทางการเงินด้วยตนเองนอกจากนี้เรายังเห็นเส้นทางเดินพายุที่นอกตำราอย่างไม่เคยมีมาก่อนเช่นพายุดานัสที่สร้างประวัติศาสตร์พัดขึ้นฝั่งตะวันตกของไต้หวันเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ40 ปีหรือพายุฟงวองที่พัดขึ้นฝั่งในเดือนพฤศจิกายนซึ่งผิดปกติอย่างมากสำหรับพื้นที่นั้นและยิ่งไปกว่านั้นยังปรากฏพายุที่มีลักษณะเป็นพายุข้ามลุ่มน้ำอย่างพายุเซนย่าที่เกาะตัวในลัติจูดต่ำและข้ามไปถล่มทั้งมาเลเซียและไทยซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่พบได้ยากและสร้างความท้าทายใหม่ให้กับระบบพยากรณ์อากาศในโลกของอุตุนิยมวิทยาพายุไต้ฝุ่นเปรียบเสมือนเครื่องยนต์ความร้อนขนาดมหึมาที่เปลี่ยนพลังงานจากน้ำทะเลให้กลายเป็นพลังงานจนแต่ถ้าเราลองเปรียบเทียบประสิทธิภาพระหว่างพายุในภูมิภาคต่างๆจะพบความลับที่น่าตกใจโดยนักวิจัยพบว่าเฮอริเคนในแปซิฟิกตะวันออกมี Intensification Efficiency หรือประสิทธิภาพในการทวีกำลังแรงที่สูงกว่าพายุไต้ฝุ่นในบ้านเราถึง 15%หมายความว่าพายุเฮอริเคนใช้พลังงานจากมหาสมุทรเพียงครึ่งหนึ่งของที่ไต้ฝุ่นต้องการแต่สามารถทวีความรุนแรงได้รวดเร็วกว่าสาเหตุสำคัญคือ Radius of 34 knot wind หรือขนาดของรัศมีลมพายุเฮอริเคนมักคงขนาดที่เล็กและกระทัดรัดทำให้พลังงานถูกบีบอัดจนแรงกดอากาศเข้มข้นขึ้นอย่างรวดเร็วในขณะที่พายุไต้ฝุ่นในแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือมักจะขยายขนาดตัวจนใหญ่ยักษ์ในช่วงที่กำลังทวีกำลังแรงโดยขนาดอาจเพิ่มขึ้นได้ถึง 77-120% พายุที่ตัวใหญ่และเดินช้าเหล่านี้แม้จะดูทรงพลังแต่การที่พลังงานกระจายตัวกว้างเกินไปกลับทำให้กระบวนการเพิ่มความรุนแรงทำได้ช้ากว่าพายุขนาดเล็กอย่างไรก็ตามพลังที่แท้จริงของพายุไต้ฝุ่นไม่ได้อยู่ที่อุณหภูมิผิวน้ำทะเลเพียงอย่างเดียวแต่อยู่ที่ Upper Ocean Heat Content หรือปริมาณความร้อนในมหาสมุทรชั้นบนที่สะสมอยู่ใต้ผิวน้ำลึกลงไปหลาย10 เมตรพื้นที่ลัติจูดต่ำของแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือหรือ Low Latitude Northwestern Pacific เป็นบริเวณที่มีความร้อนสะสมลึกที่สุดในซีกโลกเหนือ
เปรียบเสมือนแบตเตอรี่สำรองพลังงานมหาศาลที่พร้อมจะชาร์จไฟให้พายุกลายเป็นซูเปอร์ไต้ฝุ่นได้ทุกเมื่อพายุไต้ฝุ่นพัฒนาจนถึงขีดสุดเราจะพบปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งและน่าหวาดกลัวในเวลาเดียวกันเช่นกรณีของพายุคัมมูริซึ่งนักวิทยาศาสตร์พบอุณหภูมิยอดเมฆที่ Central Dense Overcast ต่ำถึง -164.9 องศาฟาเรนไฮต์ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้บนโลกอุณหภูมิที่เย็นเยือกนี้สะท้อนว่าเมฆพายุถูกดันขึ้นไปสูงมากในชั้นบรรยากาศซึ่งหมายถึงพลังแฝงที่รุนแรงมหาศาลภายในตัวพายุแต่ธรรมชาติก็มีกลไกในการยับยั้งตัวเองที่น่าสนใจพายุที่รุนแรงจะสร้างคลื่นทะเลขนาดใหญ่ซึ่งจะไปกวนน้ำเย็นจากใต้ทะเลขึ้นมาสู่ผิวหน้าปรากฏการณ์นี้เรียกว่า Sea Surface Cooling ซึ่งเปรียบเสมือนการดึงน้ำเย็นขึ้นมาเบรกเครื่องยนต์ความร้อนของพายุไม่ให้รุนแรงจนคุมไม่อยู่อย่างไรก็ตามกลไกนี้สร้างความปวดหัวให้กับนักอุตุนิยมวิทยาอย่างมากในการใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์พยากรณ์ความรุนแรงเพราะหากคำนวณการกวนของน้ำเย็นผิดพลาดไปเพียงเล็กน้อยพยากรณ์ความแรงของพายุก็จะคลาดเคลื่อนไปทันทีความท้าทายยิ่งเพิ่มขึ้นเมื่อเราต้องเผชิญกับพายุที่มีโครงสร้างซับซ้อนเช่นเมื่อตาพายุมีขนาดเล็กเกินไปสำหรับความละเอียดของเทคโนโลยีในปัจจุบันทำให้การระบุโครงสร้างหัวใจของพายุเป็นเรื่องยากและส่งผลต่อความแม่นยำในการเตือนภัยให้เข้าถึงระดับหมู่บ้านภาวะโลกร้อนไม่ได้เพียงแค่ทำให้พายุแรงขึ้นแต่ยังทำให้พายุเริ่มย้ายบ้านหรือเคลื่อนตัวไปทางลัติจูดที่สูงขึ้นไปทางเหนือมากขึ้นส่งผลกระทบต่อภาคเหนือของจีนญี่ปุ่นและคาบสมุทรเกาหลีในพื้นที่ที่ไม่เคยเตรียมโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรับมือพายุระดับรุนแรงมาก่อนความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นอย่างไร้ขีดจำกัดนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์เริ่มเสนอให้มีการเพิ่มระดับความรุนแรงใหม่ในมาตรวัด Saffir-Simpson Scaleจากเดิมที่มีสูงสุดเพียงระดับ 5 ให้เพิ่มระดับ Category ที่ 6 เข้าไปเนื่องจากในปัจจุบันมีการพบพายุที่มีความเร็วลมพุ่งทะลุเพดานของระดับ 5 ไปไกลมากจนไม่สามารถอธิบายความเสียหายที่แท้จริงได้อีกต่อไปนี่คือภาพสะท้อนของ New Normal หรือความปกติใหม่ที่มนุษยชาติต้องเผชิญเพราะภายในปี 2100 พายุไต้ฝุ่นอาจทวีกำลังแรงขึ้นจนกลายเป็นพยัคฆ์ร้ายที่มีเขี้ยวเล็บคมกริบกว่าเดิมหากเรายังไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิของมหาสมุทรได้ท่ามกลางสมรภูมิธรรมชาติที่รุนแรงขึ้นความหวังเดียวของเราคือความร่วมมือที่ไร้พรมแดนภายใต้ภารกิจของคณะกรรมการพายุไต้ฝุ่นซึ่งเชื่อมโยง 14 ประเทศสมาชิกเข้าด้วยกันจากการแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์ไปจนถึงการใช้ปัญญาประดิษฐ์เพื่อทำระบบการพยากรณ์เชิงระบบซึ่งไม่ได้บอกแค่ความเร็วลมแต่จะบอกว่าใครจะโดนอะไรและที่ไหนอย่างแม่นยำบทเรียนจากปี 2025 กำลังบอกมนุษย์ว่าในมหาสมุทรที่ร้อนระอุนี้ไม่มีใครสามารถรอดพ้นได้เพียงลำพังการปรับตัวของมนุษย์ในไทฟูนแอลลี่จึงเป็นการเดินทางที่ไม่มีวันจบสิ้นและความสำเร็จของการเตือนภัยที่แม่นยำและการจัดการอพยพที่มีประสิทธิภาพคือเส้นแบ่งบางๆระหว่างการอยู่รอดและความสูญเสียในยุคที่พายุในแปซิฟิกกำลังเริ่มอาละวาดอีกครั้งพายุไต้ฝุ่นที่เหมือนนักมวยรุ่นเฮฟวีเวทที่ตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่ต่อยช้าลงขณะที่มหาสมุทรที่ร้อนขึ้นทำหน้าที่เป็นสารกระตุ้นที่เข้าไปเปลี่ยนโครงสร้างทางร่างกายของนักมวยคนนี้ให้มีพลังหมัดทำลายล้างมหาศาลจนสวมนวมเบอร์เดิมไม่ได้อีกต่อไปสิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่แค่การหาที่กำบังแต่คือการสร้างกติกาใหม่และระบบเตือนภัยที่ทันต่อพายุซึ่งกำลังวิวัฒนาการไปอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ